นี่ผลงานไอ้สมคิดนี่ผลงานนี่ได้พี่น้องเลยอะไรผลงานนะฮะสวัสดีทุกคนทุกท่านวันนี้โอกาสดีพี่น้องมาตึกป่าพี่น้องที่บ้านสังเกตพี่น้องโอ้โหว่ามีน้องอย่างเนาะมาน้องกัน3 สหายเนาะกระฟุกกระฟับจะพี่น้องสุดที่มาฮอดไปนี่ฮะก่อนทำที่ป่า2 ตัวเลยพี่น้อง2 ตัวไก่ก็หลายพี่น้องไก่ก็โอ้นเอาไก่ไปตัวมดนี่นะพี่น้องเปิ่มยังนี่นะปลาข้อวะปลาข้อเอาได้ปลาข้อนี่น้องได้ปลาข้อน้องได้ปลาข้อใช่มันบอกมาดูกัน2 คนพี่น้องนี่เสียนกุ้ยแล้วก็เซตโอนี่โมเมนต์เป็นเซตโอทีพี่น้องนี่เสียนตานนะวะเสียนเตือยอันนี้เด้เสียนนั้นนี่นะเสียนยังเสียนรัวนี่พี่น้องมาดูกันพี่น้องน้องนี่ต่างกับบ้านซัมเกตพี่น้องแต่ห่างเข้ามาเป็นทางแดงนึงพี่น้องแต่ก็โอเคอยู่ได้นี่มันให้กินอะไรเห็นป่ะมันกินอะไรเห็นป่ะนี่ไอ้คิดตัวนี้ไอ้คิดมันเฮายักอันมัดตื่นนิดนึงพี่น้องต้องมัดเลิกกว่านี้นิดนึงเนาะแกเรามัดเลิกๆนิดนึงพี่น้องนี่ตึกปลาพี่น้องเดี๋ยวมานะหามูหาคู่มาเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปก่อนถ่ายบรรยากาศทุกคนในมื้อนี้ชมกันอันนี้จะเป็นผักเกษตรกินยังกระเสบ นี่ป้าเนี่ยกับป้านิ่นกับบุ้งที่มีตัวใหญ่บ่แต่ก็ลุ้นธรรมดาเนาะเลย2 ตัวลุ้นธรรมดามีตัวใหญ่บ่ตัวไหนเนาะนี่เบ็ดก็มีแต่2 คันนั่นบ่มันจะมีแต่2 คันก็พูดถึงอันนี้นะโกงหูในหุ้นแล้วนะไปจากได้แบบเป็ดไก่จะมีพี่น้องเด้อนี่พี่น้องจากไก่จากเป็ดโอ้พี่น้องรูปมาดินี่เขากะว่าเสียบจากโลนี่เสียบเต้ยเนี่ยคนละโลพอคนละโลเนาะ3 คน3 โลโอ้ตัวแห่งกินเนาะปีนี้เขาย่ำๆเลยเนาะมันนี่เนาะมันขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเมนูได้กินก่อนพี่น้องขึ้นเมนูขึ้นเมนูก่อนยังขึ้นเมนูกันเอาเสี้ยนนะอยู่ท่าเสี้ยนเอาคือว่าเงียบไปเสี้ยนคนนี้เสี้ยนโอ้ตายคุณโอเคพี่น้องมันจะขาดไปประมาณ1 ชั่วโมงนึงบ่ประมาณ1 ชั่วโมงนึงเนาะ1 ชั่วโมงนึงผลงานเสี้ยนเตือยได้ดีผลงานเสี้ยนเตยเด้อระวังดิเสี้ยนเตยเด้อระวังเด้อนี่ตัวนี้เป็นผลงานเสี้ยนเตือยนะตัวนี้นี่เสี้ยนเตยอยู่รูปเนี่ยมีปลาข้อได้เนาะไอ้เขาได้เย็ดตัวนี้เป็นผลงานไอ้สมคิดนี่ผลงานนี่ได้พี่น้องเลยอะไรผลงานนะเฮายังนี่นะนั่นแหละพี่น้องปองฝ่ายนี่กันนี่อันนี้เนาะเสียนหลังเนาะเสียนหลังคุณที่เสียนหลังใส่ตำเนาะกูมีใส่ตำไม่เคยตูดเลยโอ้ได้ลายเติมด้วยพี่น้องแต่ว่ามันอยู่ลุ่มมันเนาะงั้นนี่มื้อนี้บางบาสิทธิ์พอกได้พันเขาอยู่ทำมันน้ำตัวนี้เลยทำนี่พี่น้องนี่อยู่บ้านซัมเกตพี่น้องแต่บุหัวหอมได้เนาะบุหัวหอมเนี่ยเขามาไกลๆบัวไก่บุไก่ลบห่างซื้อนี่เดี๋ยวหามูหาคู่มาเมื่อน้าเนาะตำมานึ่งกับพี่น้องนั่นแหละและพี่น้องตรงไปนี่พี่น้องโอ้เดี๋ยวไล่เติมอยู่เนาะนี่โอ้เดี๋ยวไล่เติมนี่ได้บ่ทีมือเสียนเตือนะนี่แต่ประมาณ2 โลไปหอบบ่2 โล2 โลไปเนาะไป5 สิ่งไปครับพี่น้องเราไป5 สิ่งไปตีสิ่งกันเด้อพี่น้องไปได้จักกิโลว่ากันอีกไหมเอาเครื่องพี่น้องไปได้2 โล4 บาทมันบอกเดี๋ยวมันก็ได้อยู่จับเลยเฮียอะไรเป็นเฮียก่อนละระวังเด้ใส่กระตากุยเนาะ2 โลหาบ่เงินไหว2 โลหาบ่2 โลเงินบ่3 2 โล 3รายเงินได้ไปพี่น้องไปรายเงินพี่น้องคำมืนทางกมานะมือนี่2 โลหากะรายเติมพี่น้องลืมยังบ่ลูกกระจมกระแจมันเอาเด้อ